มันคือเด็กที่ชอบเล่นดนตรีมีความชอบเหมือนกันนะครับแล้วมาทำสิ่งด้วยกันมันก็เลยแบบยาวบวกกับแบบผมกับอีก2คนนี้คือแบบเหมือนอยู่ด้วยกันจนมันกลายเป็นแบบเพื่อนชีวิตไปแล้วครับมันแบบไปหาที่ไหนก็ไม่ได้เจอแบบนี้มันเหมือนแบบทำสิ่งที่ชอบแล้วอยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่เด็กโตมาด้วยกันจริงๆแล้วเขา2คนนี้เป็นวงเดียวกันมาก่อนเขาเป็นแบบเขาทำวงใช่ครับจริงๆตอนแรกคือผมมีวงอยู่ก่อนเป็นรุ่นพี่โรงเรียนเก่าที่ตอนประถมปลายเขาชวนมาคือตอนนั้นก็ไม่ค่อยแบบไม่ได้ก็พี่ย้อนผมก็ย้อนด้วยครับขึ้นมัธยมต้นเนี่ยมัธยมต้นมามีวงแล้วครับชื่อวงอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นวงที่แบบว่า5คนแล้วก็ตอนนั้นยังไม่มีมือกลองตอนนั้นเขาเอามือกลองใครมาไม่รู้แล้วอยู่วันนึงก็ไอ้นี่มันเดินเข้าห้องมาแล้วก็คือเขามีวงกันก่อนแล้วทีนี้แบบว่าพอช่วงที่จะย้ายม.ครับจากม.1 ไปม.2 อะไรเงี้ยนักร้องเขาจบจากโรงเรียนอะไรเงี้ยซึ่งอยู่ห้องเดียวกันกับผมเขาก็เลยแบบไปชวนพี่มาลองร้องหน่อยมาเล่นห้องซ้อมนี้เราก็เข้าไปห้องซ้อมจำได้เลยอยู่แถวโรงเรียนเข้าไปถึงเล่นเพลง Retrospect เพลงอะไรนะไม่มีเธออะไรอย่างงี้ป่ะเหนื่อยไม่หัวใจเราก็เล่นหูแบบเฮ้ยเพื่อนได้เนาะแบบพวกเรานี่แม่งแบบเข้ากันว่ะอะไรอย่างเงี้ยพวกเราแม่งได้ว่ะก็เลยแบบเป็นวงแต่ตอนนั้นยังเป็นชุดลูกเสืออยู่เลยตอนนั้นไปซ้อมแบบชุดลูกเสืออะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยชอบความรู้สึกนี้จังในการอยู่ห้องซ้อมด้วยกันของพวกเราเพราะพวกเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบมึงอะไรเงี้ยแบบพอไปเล่นด้วยกันก็ยิ่งก็คือเปียกอยู่ห้องเดียวกันใช่ครับแสดงว่าพีก็รู้ว่าเปียร้องเพลงได้เลยถูกไหมไม่รู้ครับตอนแรกรู้แค่ว่ามันเล่นกีตาร์โปร่งได้ครับแต่ว่าทีนี้ผมไม่เชื่อผมบอกว่าแน่จริงก็เอามาเล่นให้ดูที่โรงเรียนแน่จริงว่ะมันท้ามันนะผมท้าเลยแน่จริงว่ะคือผมก็บอกผมเล่นกีตาร์ผมก็รู้เพราะว่าไปดูในแบบเขาเรียกว่าโซเชียลมันก็ตีกลองอย่างเงี้ยผมว่าก็เล่นกีตาร์นะอะไรมีกีตาร์ไฟฟ้าที่บ้านอะไรเงี้ยมันบอกให้ผมแบบหิ้วมาที่โรงเรียนแต่ผมแบบเด็กแบบติ๋มผมไม่ค่อยอยากแบกมาอายคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตอนแรกเคยชวนผมเข้าแล้วบอกว่ามาเล่นกีตาร์ให้หน่อยในวงอะไรเงี้ยผมบอกว่าเพื่อนไว้ก่อนเลยวันเดี๋ยวกูกลัวเสียการเรียนว่ะอะไรเงี้ยตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันนึงแบบเห็นพวกมันไปเล่นกันงานโรงเรียนปลายปีโอ้แม่งเท่ว่ะเพื่อนเราแม่งได้ว่ะแม่งเท่ก็เลยแบบพอเพื่อนมาชวนอีกรอบนึงก็เลยแบบโอเคไปอยากเท่บ้างแล้วอะไรจะมาถูจากดีดกีตาร์เป็นการเป็นนักร้องมันขาดนักร้องแค่นั้นแหละครับพี่ก็เลยมาร้องแทนใช่ครับประมาณนั้นแล้วมาจุดที่มันเป็นชื่อว่าบูทูธตอนไหนม.ต้นเลยหรอจริงๆม.ปลายมีชื่อหนึ่งอันนี้คือม.ปลายแล้วตอนนั้นเราจะไปเขาเรียกว่าอะไรจริงๆวงเรามี5คนครับแต่ว่าเรา3คนเนี่ยรู้สึกว่าอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากลองแบบไปหาสถานที่อื่นเล่นเป็นเล่นร้านแบบอะไรอย่างงี้อาจจะเป็นร้านเล่นชิวๆแบบเล่นดนตรีครับตอนนั้นเป็นโควิดเราแบบมันไม่มีงานปะใช่ไหมวะเป็นช่วงแบบปลายโควิดแล้วแล้วแบบว่าเพื่อนอยากเล่นแบบวงโฟล์กแบบเล่นง่ายๆคาเฟ่อะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบเหมือนรวมตัวกันก็แบบเราใช้ชื่อวงนี้ไม่ได้แล้วเพราะวงนี้มันคือ5คนคือแบบตอนนั้นคือจำได้ว่ายุบไปแล้ววง5คนเนี่ยพอตอนเราก็เลยแบบโอเคมาเอาชื่อวงอะไรดีตอนเรายังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรครับพอร้านเขาอยากได้แล้วเอาอะไรสรุปเอาอะไรกู๊ดไนท์แล้วกันกู๊ดไนท์บอกกู๊ดไนท์จะเวิร์กเหรอวะถ้าแบบชื่อแม่งดูแบบดูไม่น่าจะใช่วงดังอะวงชื่ออะไรวะพี่เขาแต่ตอนนั้นคือเล่นในโต๊ะฟังถูกสุดท้ายแบบเป็นไงมาไม่รู้ได้กู๊ดมูดจำไม่ได้หรอว่ามันมาจากมายังไงก็มาจากกู๊ดไนท์แหละใช่มาจากแล้วก็เปลี่ยนกลัวคนหลับก็กู๊ดมูดแล้วกันพี่เรากะแค่แบบว่าใช้ชื่อตรงเนี้ยเล่นแค่ตรงนี้แหละเล่นแค่ตรงเนี้ยเราคงไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกแต่สุดท้ายแล้วมันจับพัดจับหูมาเรื่อยๆก็เลยเป็นกู๊ดมูดมาทุกวันนี้เนี่ยผมนี่แหละแล้วไม่คิดจะเปลี่ยนหรอผมรู้สึกว่าโคตรอยากเปลี่ยนเลยพอมันเริ่มแมสแล้วเราอันนี้ผมเองนะผมเพื่อนอยากเปลี่ยนว่ากู๊ดมูดสระอูดมันแบบสระอูดพี่มันโซเดียมฟลอกู๊ดวัดมูดมันแบบมันอั้นอยู่ตรงนี้ถ้าสมมตินะครับยกตัวอย่างนะแบบวงอะไรบิ๊กแอสมันแบบสระแบบมันคือสระที่มันอ้าปากสระเปิดมูดมันปิดพี่มันอย่างเงี้ยแล้วพอสมมติเราโซเดียมฟลอกู๊ดวัดมันแบบมันไม่สุดเสียงเราก็
เฮ้ยอยากเปลี่ยนว่ะกูนู้นไม่ค่อยเท่มันไม่ค่อยล็อกด้วยว่ะเอาไงดีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยมันไม่ทันแล้วเยอะมาก เยอะสุดๆอ่ะ เยอะมากแบบออกทุกอาทิตย์เลยครับ ตอนมัธยมอยู่ตั้งแต่ม.2 ม.3 คือ เหมือนเป็นบ้า จนจะ แข่งเหมือนเป็นบ้า จนจะเป็นบ้าจนจะเป็นบ้า แข่งแบบทุกวีคจริง ใช่ครับ ผิดหวัง แรกๆอ่ะชนะน้อยหลังๆชนะเยอะ แพ้บ้างชนะบ้าง ใช่ว่าชนะว่าหลังๆคือ1 ใน 3คือมี มีชื่อแน่นอน ผมแน่นอนอะก็มั่นใจระดับหนึ่งใช่แต่ว่านั่นแหละครับมันต้องล้มลุกคลุกคลานมาก่อนแรกๆคืออะไรเราช่วงหาตัวตนเรายังไม่รู้เลยนะ ยังไม่รู้เลยครับ เราเล่นอะไรผมยังเอากีตาร์ไปประกวดไปเล่นยังเอา ขึ้นมาเล่นอยู่บนอย่างเงี้ยอยู่เลย แล้วพอมานึกย้อนไปกูทำไมอ่ะเล่นก็เล่นแบบ ไม่มึงก็ทำกับกูอ่ะ เล่นก็เล่นแบบ เล่นไม่ถูกอะ เล่นไม่ถูกเล่นแบบเน้นแอคอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายพอเราก็เรียกว่าทำสิ่งนั้นมาเรื่อยๆมันก็คงพัฒนามาเรื่อยๆครับส่วนตัวผมท้อนะเพราะว่าผมไม่รู้ตั้งแต่เด็กๆคือเสียงเราก็ยังไม่ได้ดีอะไรมากวันนี้ก็ยังไม่ได้แตกยังไม่คงที่หรอกก็แบบโดนกรรมการอะไรเงี้ยว่าบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมเอียนการแข่งไปช่วงหนึ่งกับดนตรีนี่แหละมาถึงในช่วงที่บอกว่าเราวง5 คนที่เรายุบไปเพราะว่าสิ่งหนึ่งก็มาจากสิ่งนั้นที่ผมแบบว่าอยากออกมาทำตามความฝันตอนนั้นผมอยากเป็นสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขอไปติวเข้ามหาลัยก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะมีช่วงนั้นแหละที่รู้สึกท้อบ้าง แสดงว่าคอมเมนต์ก็มีส่วนต่อเรามากเหมือนกัน โอ้ยมีอยู่แล้วครับก็ตอนนั้นเรารู้สึกเราเป็นตัวถ่วงอะไรเงี้ยของเพื่อนประมาณนั้นวิธีจัดการนะครับตอนนั้นเด็กๆเราก็ไม่รู้ว่าต้องจัดการยังไงเนอะแต่ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงต้องยอมรับแล้วกันแล้วก็ดูที่เหตุและผลว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นทำไมเขาถึงพูดมาแบบนั้นแล้วก็คงต้องถ้าสมมติว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจากสิ่งนั้นจริงๆเราก็คงต้องแก้ไขมันแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่คนที่พูดไปโดยที่เขาไม่ได้รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็คงไม่ต้องไปสนใจกัน เชียร์อัพเป็นยังไง ไม่เป็นไรพี่ ช่างมันงานหน้ารออยู่ งานไม่ต้องห่วงมีหลายงานให้แก้ไปวะ แรงบันดาลใจจริงๆในการทำจนถึงทุกวันนี้คือ โอ้ยมันคือเด็กที่ชอบเล่นดนตรีมีความชอบเหมือนกันนะครับแล้วมาทำสิ่งด้วยกันมันก็เลยแบบยาวบวกกับแบบผมกับอีก2 คนเนี้ยคือแบบเหมือนอยู่ด้วยกันจน มองหน้าก็รู้แล้วอ่ะ จนแบบมันคือกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วอะ แต่คือคือมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะแบบว่าคือมองหน้ากันก็รู้แล้วว่าคิดอะไรอยู่ มันกลายเป็นแบบเพื่อนชีวิตไปแล้วอะครับมันแบบไปหาที่ไหนก็ไม่ได้เจอแบบเนี้ยมันเหมือนแบบทำสิ่งที่ชอบแล้วอยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่เด็กโตมาด้วยกัน พูดถึงพาร์ทดนตรีก่อนแล้วกันครับอาจจะเป็นพาร์ทกีตาร์ที่โมเดิร์นแล้วก็มีความเป็นกู๊ดมูดอะฟังแล้วเป็นกู๊ดมูดถ้าผมได้ฟังกับโอปิเนียนหลายคนมาแล้วก็ถ้าสมมติว่าฟังแล้วรู้ว่าเป็นกู๊ดมูดอะครับแต่ว่าเสน่ห์หลักมันก็น่าจะเป็นเรื่องของลายกีตาร์ที่มันเป็นผมอะครับใช่แล้วก็เสน่ห์ของเนื้อร้องทำนองที่เป็นพีเขียนแล้วก็เสน่ห์กลองก็มีแค่นี้ครับก็มันก็แสดงออกในทุกพาร์ทของมันอยู่แล้วว่าพาร์ทนั้นเราทำอะไรกับมันบ้างเนาะ มันคงเป็นเรื่องวิธีคิดอะไรอย่างนี้ด้วยครับที่มันด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่น3 คนเนาะเป็นภาพที่แบบว่าคนแบบวัยเดียวกันแบบที่มาจากที่เดียวกันอะไรเงี้ยมันมาทำสิ่งเนี้ยผมว่ามันเลยทำให้มันเกิดมวลอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเชื่อว่าเราเล่าสิ่งนี้แล้วเขาจะเชื่ออะไรประมาณนั้นผมว่ามันคงเป็นหลักๆคือมาจากพวกเราเนี่ยแหละครับเพลงพวกเราอาจจะเป็นเพลงที่ฟังง่ายเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนครับ รู้สึกว่าอันนี้เป็นส่วนของกับการตลาดการแข่งขัน ก็คงมีส่วนผมว่าทุกอย่างมีส่วนใช่น่าจะใช่ เรื่องการวางทาร์เก็ตด้วยครับวางทาร์เก็ตของเพลงด้วย เพราะว่าก็มี
แบบน้องๆหลายๆคนก็เริ่มทักเข้ามาว่าแบบชอบพวกพี่มากนะแบบพวกพี่แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นไฟให้พวกผมแบบทำวงเลยหรืออะไรประมาณนี้ผมก็คิดว่าคงมีส่วนในการที่เขาคงมองว่าเจนเราประมาณนี้ในการทำสิ่งนี้มันเหมือนแบบเรารวมตัวกันเพื่อทำแล้วคงเป็นแบบอินสปายให้หลายคนไปทำต่อว่าแบบงั้นรวมตัวกันทำกันได้ว่ะเราก็ทำกันได้อะไรเงี้ยก็ดีใจนะที่แบบว่าในการที่เราทำตามความฝันตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วมันสามารถส่งต่อไปให้กับหลายๆคนได้ถ้าสมมุติว่านับตั้งแต่เหมือนพวกเราปล่อยเพลงที่ทำกันเองนะครับคงประมาณไม่นานปีเดียวเจอเลยครับปีเดียวยังไม่ถึงปีใช่ครับใช่ครับแต่โตกว่านี้คือตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ในค่ายไม่ได้มีสังกัดใช่ครับแสดงว่าเพลงโตกว่านี้คือจุดที่ทำให้คนรู้จักใช่ครับจริงๆพวกเราอ่ะตอนช่วงประมาณม.6 อะไรเงี้ยพวกเราเคยอยู่มีสังกัดมาก่อนนะก็เป็นสถานที่ที่ทำให้พวกเรารู้จากการทำงานว่าศิลปินทำสโคปประมาณนี้อะไรเงี้ยทำให้พวกเราโตขึ้นแล้วใช่คือถ้าเราไม่เจอสังกัดนั้นเราอาจจะยังไม่โตเท่านี้แบบรู้สึกว่าการเจอสังกัดนั้นมันทำให้เราได้รู้อะไรภายใต้การทำงานในบริษัทมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าข้างในเนี่ยเขาทำงานกันยังไงเขาเป็นยังไงว่าทำงานในค่ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงซึ่งตอนนี้เราก็รู้กับหมดแล้วว่าทำให้พวกเราเติบโตขึ้นเนาะแล้วพอสุดท้ายเราเลิกลากับสังกัดนั้นไปเราก็มาทำเองโดยที่เรารู้เลยตอนนั้นประมาณระยะเวลาประมาณ1 ปีเนาะที่อยู่ประมาณ1 ปีเกือบ2 ปีประมาณเกือบ2 ปีแล้วเราก็พอแยกออกมาที่เรารู้แล้วว่าเพลง1 เพลงมันต้องมีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างพอเรารู้แล้วปุ๊บเราก็มาทำกันเองได้2 เพลงก็เจอเพลงโตกว่านี้คือเพลงที่2ใช่ครับนั้นถือเป็นจุดพีคของวงโตกว่านี้ใช่พีคในช่วงนั้นละกันตกใจครับแต่ก็ฟังฮุกครั้งแรกก็รู้แล้วครับว่าคนจะชอบจริงเหรอวะจริงช่วงนั้นคือมีค่ายติดต่อจากเพลงโตกว่านี้มาเยอะมากเยอะครับเราก็ได้ไปคุยหลายๆที่จนมาเจอที่นี่อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเขาเรียกว่าเราแฮปปี้ที่จะทำงานด้วยกันแล้วก็มีจุดที่เราเห็นพ้องตรงกันว่าเราชอบการทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยครับเขาก็ให้ความเป็นอิสระเยอะเราก็เลยเลือกที่จะมาอยู่กับที่นี่ใช่แต่ว่าจริงๆแอบกระซิบว่าจริงๆตอนแรกแบบว่าคือเรามาคุยนี่2 รอบแรกเราแบบเราขอไปทำเองก่อนขอไปทำเองก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยอยากให้มีอะไรมาครอบการทำงานของเราอะไรแบบนั้นแต่ว่าพออีกรอบนึงที่มาคุยนี้พี่ออฟแบบมาคุยอะไรเงี้ยเราก็โอเคครับคือตอนแรกยังไม่เจอพี่ออฟครั้งแรกก็เลยบอกพี่ออฟว่ามีใบสัญญาเลยไหมครับขอเซ็นเลยนะอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แล้วมันประจบกับที่พี่ออฟเขาบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายช่วงนั้นเราก็เลยแบบว่าไฟมาเลยอะไรเงี้ยก็เลยจับเซ็นเลยครับไฟลุกโชนโอ้นั่งคิดนอนคิดตะแคงคิดก็คือวันที่กลับไปจากจีนี่รอบแรกอะที่เรากลับไปปุ๊บก็คุยกับพีเลยว่าเฮ้ยเราจะไม่มีหลังคาจริงๆเหรอวะอะไรเงี้ยคือมันรู้สึกงงๆอะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่โหวงแล้วมีที่กันฝนละมีบ้านแล้วมีบ้านแล้วตอนนั้นเหมือนคนแบบเหมือนคนเล่ร่อนอ่ะเหมือนคนพเนจรเหมือนคนเล่ร่อนอ่ะตอนนั้นพอมันมีบ้านพอมันจะอยู่ในกรอบจากที่เราคิดไปตอนแรกว่าเราบอกว่ามันจะมีกรอบจริงๆผมว่าเป็นทุกที่แหละครับที่แบบว่าคือสุดท้ายแล้วค่ายคนที่เหมือนต้องลงทุนกับชิ้นงานเราอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องหาตรงกลางที่เหมือนทั้ง2 ฝ่ายโอเคแต่ว่าหลักๆคือเขาก็ให้เราเป็นคนตัดสินใจนะครับใช่แต่ผมว่าทุกการทำงานแหละมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรแบบมีจุดกึ่งกลางนั่นแหละครับผมว่าเป็นทุกที่ก็เขียนเองใช่ครับณปัจจุบันนี้เขียนเองทั้งหมดใช่ครับแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นไปตลอดก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามีตรงไหนที่เราไม่ถนัดแนวนี้ที่เราไม่ถนัดเราอยากได้เพลงฟังก์ชันนี้เราก็อาจจะสามารถคนอื่นเข้ามาช่วยได้มีคนอื่นเข้ามาช่วยได้หรือว่าอนาคตจะเป็นเนี่ยเพื่อนผมที่แบบก็ผมว่าเขาก็คงต้องแบบพัฒนาตัวเองกันขึ้นไปคงมีวันหนึ่งที่เขียนกันได้แล้วมีไอเดียอะไรแล้วมันก็คงแบบเราทำงานกันเป็นทีมครับเพราะว่านี่เอก็มีขึ้นไว้เหมือนกันเหนือก็มีขึ้นแบบเมโลดี้อะไรอย่างงี้ไว้เหมือนกันที่ผมก็ใช้เป็นไอเดียอะไรอย่างเงี้ย
เล่นคอนเสิร์ตครับได้เล่นดนตรีทุกวันแค่นั้นแหละ แพชชั่นมันคงเป็นเรื่องของความสำเร็จแหละครับเราทำสิ่งนี้เราก็แน่นอนว่าเราต้องอยากประสบความสำเร็จอยู่แล้วเราก็อยากแบบมีคนฟังเราเยอะๆมี แฟนเพลงมาก แฟน ขึ้น เพลงเยอะๆอะไรเงี้ยครับเพื่อที่วันหนึ่งแบบเผื่อว่าเพลงของพวกเรามันสามารถไปทำงานกับหลายๆคนได้ อาจจะช่วยหลายๆคนได้หรือทำให้หลายๆคนแบบรู้สึกดีกับมันได้อะไรเงี้ยก็ มันรู้สึกว่าประสบความสำเร็จของ คงเป็นคอนเสิร์ตเดียวนะครับถ้ามุมผมณตอนเนี้ยอยากมีคอนเสิร์ตเดียวแบบคิดดูแบบคนแบบหลายพันคนหรืออาจจะเป็นหมื่นคนอะไรเงี้ยตั้งใจมาเพื่อมาดูเราคนเดียวมันแบบโหคงดีมากตั้งใจมาเพื่อมาดูวงเราอะไรเงี้ยประมาณนั้น เด็กม.2 คนนั้นจะรู้สึกยังไงถ้ามีคอนเสิร์ตเดียว ผมว่าเขาน่าจะภูมิใจครับที่ยังไม่หยุดทำแค่นี้ ผมว่าคงแบบดีใจแหละแบบแทบบ้าแทบบ้าเลย ดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าตอนเด็กๆเราก็แบบชอบดูหนังเรื่องซักเซสกันอะไรเงี้ยเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นดนตรีกันมาก็คงแบบภูมิใจที่สุดนะครับ ถ้าเป็นผมขอแนะนำทำเพลงตัวเองดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเราก็เล่นเพลงคนอื่น cover อะไรเงี้ยมาก็เยอะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวตนของตัวเองพยายามหาให้เจอว่าเราชอบอะไรชอบประมาณไหนอะไรเงี้ยเราพยายามทำเพลงของตัวเองเก็บไว้เยอะๆถ้าในมุมของคนทำเพลงนะครับพยายามเขียนเพลงของตัวเองเก็บไว้เยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าวันหนึ่งทุกเนื้อร้องทุกทำนองมันเก็บไปใช้ได้ มันเก็บไปใช้ได้หมดมันมีค่าหมดเลยแบบบางเพลงของผมอะไรเงี้ยที่เอามาปล่อยก็เป็นเพลงที่เขียนไว้ตั้งนานแล้วเพิ่งพอลองย้อนกลับไปฟังเฮ้ยดีนี่อะไรเงี้ยลองกลับมาทำใหม่ใช่ หนึ่งสิ่งเหรอถ้าอยากจะบอกผมอยากจะบอกพาร์ททำเพลงเหมือนกันแล้วกันครับพาร์ทในด้านพาร์ทอาร์เรนแล้วก็พาร์ทกีตาร์กันให้ฝึกเยอะๆซ้อมเยอะๆแล้วก็ทำเยอะๆเพราะว่ามันไม่ได้กับใครมันได้กับตัวเองใช่แค่นี้เลย ทนอีกนิดได้หรือเปล่าเธอมันก็เขียนมาจากความรักของวัยรุ่นปกติทั่วไปแหละครับถ้าในพาร์ทเนื้อร้องที่สื่อสารไปอะไรเงี้ยมันคือคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเห็นแก่ตัวนิดที่ต้องขอให้เขาทนอยู่กับสิ่งที่เราทำมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าณเวลานั้นมันทำอะไรไม่ได้นอกจากขอให้เขาอยู่ตรงนี้เพราะว่าถ้าเราไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกันใช่ครับมันคือการล้างคนหนึ่งให้อยู่กับเราต่ออีกสักหน่อย แต่พาร์ทเอ็มวีมันเล่าเกี่ยวกับครอบครัว ใช่ ทำไมถึงอยากสื่อมันขึ้นมา เหมือนมันเป็นbased on true story อะครับมันเป็นเรื่องราวที่อยากจะเล่าผมเนี่ยตอนแรกก็คุยกันว่าเพลงนี้เราจะเล่า MV เป็นยังไงเพราะว่าเพลงนี้คำว่าโทนอีกนิดผมว่ามันกว้างมากๆไม่ว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรมันก็โทนอีกนิดอะมันพูดยังไงก็ได้มันพูดเวลาไหนก็ได้ เขาเรียกว่ามันพูดถึงความสัมพันธ์ไหนก็ได้นะครับ อันไหนก็ได้ คือเราก็คืออยากที่จะเล่าพวกเราในวงคุยกันแล้วครับว่าเพลงนี้เราจะเล่าในไม่อยากเล่าในมุมมองที่เป็นความรักปกติ เพราะว่าด้วยตัวเพลงมันค่อนข้างที่จะเศร้าพอสมควรแหละเนาะเราอยากทำ MV ที่มันไม่ได้สื่อสารให้กับคนฟังแล้วเศร้าแบบมันไม่ได้เกิด เศร้าโศกไปอีก เกิดเศร้าโศกไปอีกเราแค่รู้สึกว่าเพลงนี้เราอยากเล่าในมุมมองที่ทำให้คนรู้สึกกับได้สารอะไรบางอย่างในการรับชมมันรับฟังมันอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคอยากทำเกี่ยวกับครอบครัวให้คนแบบเตือนใจคนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยในระหว่างที่เราตัดสินใจกันอยู่ว่าเราจะทำเรื่องประมาณไหนอะไรเงี้ยแบบพี่เหนือก็อยากที่จะมาเสนออะไรเงี้ยว่าแบบขอเป็นเรื่องแม่ได้ไหมเพราะว่าแบบเขาก็มีเรื่องราวในชีวิตของตัวเองที่รู้สึกอยากถ่ายทอดออกมาอยากทำเพลงนี้ให้เกี่ยวกับเรื่องคุณแม่อะไรเงี้ยครับซึ่งผมนั่งอ่านเม้นต์มีคนเป็นเหมือนผมเยอะมากเลยนะแม่เสียแบบเนี้ยเยอะมากอะแบบนั่งอ่านแม่เสียพ่อเสียแม่เสียพ่อเสียแบบเจ็บ
ก็คือที่ดีใจเพราะว่ามีหลายคนน่ะเหมือนแบบว่าก็มาขอบคุณอะไรเงี้ยครับที่บอกว่าแบบเอ้ยขอบคุณที่ทำผลงานนี้ออกมาแบบมันทำให้เขาได้นึกถึงช่วงเวลานะตอนนั้นทำให้ได้นึกถึงแบบคนบนฟ้าหรือว่าหลายๆคนอะไรเงี้ยครับมาคอมเมนต์หรือแบบมาเตือนใจว่าแบบอย่าลืมนึกถึงเขานะให้นึกถึงคุณค่าของเวลาที่ยังมีเหลืออยู่ตลอดอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกดีใจมากที่ทุกๆคนหลายๆคนเขาเหมือนได้รับสิ่งนี้ไปจากสิ่งที่พวกเราอยากสื่อสารออกไปจริงๆอะไรเงี้ย เหมือนทุกคนเขาเข้าใจในสิ่งที่เราจะเล่า นิ่งๆมันใช่ความยากเพลงนี้คงเป็นท่อนที่ผมแบบเขาเรียกว่าอะไรกระหือรืออยากจะทำเองท่อนมันจะมีท่อนหนึ่งที่แบบว่าเหมือน High note สูงไฮโน้ตอะครับยังไงก็ได้อันนั้นนะตอนแรกถ้าเป็นเดโมแรกมันแบบเธอก็ไปมันจบแบบเบาๆอะไรครับแผ่วๆทีนี้แบบเรารู้สึกว่าตอนที่ผมแบบไปคำร้องเดโมอะผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันไม่มีจุดพีคกว่าแบบจุดพีคของเพลงอะไรเงี้ยทีนี้ผมก็รู้สึกลองร้องเป็นเต็มเสียงแล้วแบบใส่ไปให้สุดดูนี่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนชอบไหมนะผมก็แบบมัดมือชกอัดแบบนี้แหละแต่มันก็ดีนะครับที่พอในเรื่องพอเรานึกถึงงานมุมภาพเล่นสดมันมีจุดพีของเรื่องให้มันได้แบบเป็นตัวแบบเป็นคอนฟลิกต์ของมันปังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นสดเลยยิ่งมันเลยเป็นเพลงช้าที่เล่นสดแล้วสนุกอะเนาะเป็นเพลงช้าที่เล่นสดแล้วที่เราอินผมว่ามันเป็นเพลงที่พอเล่นสดแล้วมันเหมือนพวกเราสื่อสารมวลอะไรบางอย่างให้คนฟังได้มากขึ้นอะไรกันในการเล่นสดมันเต็มที่อ่ะมันแบบมันเหมือนมีพลังงานอ่ะพลังงานมันมี energy ออกไปจริงๆถ้าพูดถึงว่าโทนิกนิดคำนี้จะมาตอนไหนมากที่สุดของชีวิตเราโอ้ยมาตอนไหนมากที่สุดหรออาจจะเป็นช่วงที่เราท้อแหละแบบบอกตัวเองโทนิกนิดนะเว้ยโทนิกนิดแล้วมันทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองจริงๆแบบมันก็สามารถบอกคนฟังให้คนฟังทนอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆในชีวิตทนอย่างนี้เหรอครับทนทำไปก่อนทนทำงานอะไรเงี้ยทนไปก่อนยังไงวันหน้าลำบากวันนี้สบายวันหน้าก็ช่วงเหนื่อยๆอะไรเงี้ยก็พูดไปเลยครับทนอย่างนี้เหนื่อยอะไรเหนื่อยพร้อมกับฟังเพลงไปด้วยจะได้อินเข้าไปก็นะครับฝากเพลงโทนอีกนิดไปด้วยนะครับสามารถรับชมมิวสิกวิดีโอได้แล้วนะครับที่ช่อง Genie Lock นะครับแล้วก็มิวสิกทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเติบได้หมดเลยครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมมาฟังกันเยอะๆนะครับใช่ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ